เป็น2คลื่นนะคะก็จะมีคลื่นกลและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเรามาดูคลื่นกลก่อนนะคะคลื่นกลนะคะจะแบ่งออกมาได้ก็คือจะเป็นคลื่นตามยาวนะคะและคลื่นตามขวางนะคะคลื่นตามยาวนะคะคลื่นที่ตัวกลางนะคะสั่นในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะมีส่วนขยายและส่วนอัดนะคะทิศทางการสั่นนะคะก็จะเป็นออกมาแนวนี้นะคะสมมติให้จุดสีชมพูเป็นตัวกลางนะคะก็คือตัวกลางมันจะเคลื่อนที่ไปด้วยค่ะตัวกลางจะเคลื่อนที่ไปด้วยนะคะส่วนคลื่นตามขวางนะคะตัวกลางสั่นในทิศทางตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะทิศทางการสั่นจะเป็นการขึ้นลงนะคะแบบนี้ค่ะต่อมานะคะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะคือเรายกตัวอย่างมาเพียงแค่นิดนึงนะคะก็จะมีไม่อาศัยตัวกลางนะคะผ่านสุญญากาศได้แล้วก็เป็นคลื่นตามขวางนะคะตัวอย่างก็เช่นเนี่ยค่ะการเกิดคลื่นวิทยุคลื่นไมโครเวฟบ้างนะคะค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการเกิดคลื่นนะคะค่ะการเกิดคลื่นนะคะคลื่นโดนเป็นคลื่นที่เกิดเพียงคู่เดียวหรือครั้งเดียวนะคะแล้วไม่เกิดอีกนะคะตัวอย่างเช่นการจุ่มนิ้วลงน้ำนะคะ 1-2 ครั้งนะคะคลื่นต่อเนื่องเป็นคลื่นที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างเช่นการสะบัดเชือกอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนประกอบของคลื่นนะคะส่วนประกอบของคลื่นก็จะประกอบไปด้วยแอมพลิจูดนะคะแล้วก็แลมดาสันคลื่นและท้องคลื่นค่ะนี่ก็จะเป็นกราฟแสดงการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะจากเส้นปกตินะคะไปจนถึงจุดสูงสุดนะคะเรียกว่าแอมพลิจูดค่ะส่วนจุดสูงสุดของคลื่นก็เรียกว่าสันคลื่นนะคะจุดต่ำสุดเรียกว่าท้องคลื่นค่ะส่วนตรงนี้นะคะเรียกว่าแลมดาค่ะจุดแอมพลิจูดนะคะบอกความสูงคลื่นค่ะแล้วก็บอกพลังงานของคลื่นนะคะยิ่งแอมพลิจูดมากนะคะพลังงานก็จะมากด้วยค่ะแลมดานะคะจะบอกความยาวของคลื่นค่ะการเกิดคลื่นนะคะการเกิดคลื่นก่อให้เกิดความถี่และคาบค่ะความถี่นะคะก็คือจำนวนลูกคลื่นที่เคลื่อนที่ได้ใน1 วินาทีนะคะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ค่ะส่วนคาบนะคะคือระยะเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ได้ใน1 รอบค่ะมีหน่วยเป็นวินาทีค่ะเราก็จะหาได้จากสูตร F เท่ากับจำนวนลูกคลื่นส่วนด้วยเวลานะคะแล้วเราก็จะหา T ได้จากเวลาส่วนด้วยจำนวนลูกคลื่นค่ะแล้วเราก็จะแทนค่าได้อย่างนี้ค่ะถ้าคลื่นเคลื่อนที่ได้ใน1 ระยะทางเท่ากับความยาวคลื่นนะคะเวลาที่ใช้เท่ากับคาบอัตราเร็วดังนั้นอัตราเร็วมีความสัมพันธ์ดังนี้ค่ะแล้วเราก็จะได้สูตรออกมาว่า v เท่ากับแลมดาส่วน t นะคะหรือ v เท่ากับ f แลมดาค่ะเอาละค่ะต่อไปเรามาดูสมบัติคลื่นกันบ้างนะคะสมบัติคลื่นนี่นะคะก็แบ่งออกเป็น4 อย่างด้วยกันนะคะก็จะมีการสะท้อนการหักเหการเลี้ยวเบนแล้วก็การแทรกซ้อนนะคะเรามาดูการสะท้อนนะคะการสะท้อนคืออะไรการสะท้อนก็คือเมื่อคลื่นพบสิ่งกีดขวางแล้วหรือมีการเปลี่ยนตัวกลางในการเคลื่อนที่นะคะคลื่นที่ไปกระทบกับสิ่งกีดขวางจะเรียกว่าคลื่นตกกระทบและคลื่นตกกระทบนี่ก็จะทำมุมตกกระทบกับเส้นปกตินะคะแล้วคลื่นก็จะสะท้อนออกมาโดยคลื่นที่สะท้อนออกมาจะเรียกว่าคลื่นสะท้อนและคลื่นสะท้อนเนี่ยก็จะทำมุมสะท้อนกับเส้นปกติด้วยโดยหลักแล้วเนี่ยนะคะมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนค่ะก็จะออกมาเป็นแบบถ้าขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะสะท้อนขึ้นมาอย่างนี้นะคะเรามาดูคลื่นการหักเหของคลื่นกันบ้างนะคะการหักเหของคลื่นก็คือเป็นการที่คลื่นเคลื่อนผ่านรอยระหว่างตัวกลางแล้วก็ที่เป็นตัวกลางที่มีสมบัติต่างกันมีความลึกตื้นหนาบางต่างกันนะคะแล้วจะทำให้ความเร็วคลื่นเปลี่ยนไปค่ะแล้วก็
ทบสิ่งกีดขวางแล้วทำให้คลื่นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอ้อมไปบริเวณด้านอีกด้านของสิ่งกีดขวางนั้นนะคะสุดท้ายค่ะการแทรกซ้อนนะคะการแทรกซ้อนก็คือการที่คลื่น2ขบวนเคลื่อนที่มาพบกันเป็นคลื่น2ขบวนที่แบบเหมือนกันมากแล้วก็แบบเคลื่อนมาพบกันนะคะทุกประการพอขึ้นมาพบกันแล้วมันก็จะเกิดการซ้อนทับกันเป็นถ้าเป็นคลื่นแสงก็จะมีการหักจะเห็นเป็นแถบมืดและแถบสว่างสลับกันนะคะค่ะกลุ่ม